ร่วมกับบริษัท RS จำกัดมหาชนเสนอกว่าจะเป็นดาวสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีค่ะพบกับรายการกว่าจะเป็นดาวนะคะทุกๆวันอาทิตย์แบบนี้นะคะเวลาสบายๆพบกันพร้อมหน้านะคะทั้งครอบครัวเลยแล้วก็ชมรายการของเราทำความรู้จักกับดาวรับเชิญของเราผู้ที่เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงและเขาเหล่านั้นนะคะก็จะมาเล่าให้เราฟังถึงเส้นทางกว่าที่จะมาเป็นดาวในวันนี้แล้วก็เรื่องราวดีๆรับรองว่าเพลิดเพลินแล้วก็เกินห้ามใจอย่างแน่นอนเกินห้ามใจอะไรจะน้องอิฟเกินห้ามใจค่ะเกินห้ามใจที่จะรักอันนี้แน่นอนเลยครับท่านผู้ชมเพราะว่าดาวของเราในวันนี้นะครับถึงแม้เธอจะอายุยังน้อยอยู่นะฮะแต่เธอเนี่ยเป็นดาวประดับวงการบันเทิงฟากฟ้ามายามาตลอดทั้งชีวิตเราจะได้เห็นเธอนะครับเริ่มแสดงตั้งแต่เธอยังเป็นหนูน้อยแบเบาะเป็นดาราหนูน้อยยังไม่พอนะฮะยังได้รับทราบถึงวิถีการดำเนินชีวิตได้เห็นการพัฒนาการเจริญเติบโตจากเด็กน้อยสู่เด็กสาววัยรุ่นสวยงามด้วยนะฮะและตอนนี้ล่ะคะแล้วก็เป็นสาวพบรักแต่งงานมีครอบครัวเรียกได้ว่าเห็นพัฒนาการของเธอมาตลอดจนกระทั่งทำให้เราเนี่ยอดรู้สึกไม่ได้ว่าเธอเป็นเสมือนกับส่วนหนึ่งของครอบครัวเปรียบเสมือนกับเป็นญาติสนิทนะครับที่สำคัญนะฮะถ้าเปรียบชีวิตของเธอคนนี้เหมือนกับหนังสือก็น่าจะเป็นไดอารี่เล่มโตแต่ก็ยังมีพื้นที่ที่ให้นักเขียนนี่เขียนถึงจนไม่มีวันจบสิ้นสุดยอดเลยและที่สำคัญนะคะที่เราติดตามทั้งผลงานและชีวิตของเธอมาโดยตลอดเนี่ยก็เพราะความสามารถในด้านการแสดงของเธอนั่นเองค่ะพี่ฮาร์ทที่ทำให้เธอนะคะมีผลงานที่น่าชื่นชมมาโดยตลอดเพราะเธอนั้นเป็นคนที่ทุ่มเทกับงานมากๆเลยและวันนี้เธอจะมาพูดคุยกับเรานะคะถึงเคล็ดลับดีๆที่ทำให้เธอเป็นเธอในวันนี้ค่ะหลายคนถ้าได้ดูโปรโมทรายการกว่าจะเป็นดาวของเราสัปดาห์นี้ก็คงจะทราบแล้วว่าเธอเป็นใครแต่ถ้าใครยังไม่ทราบไปดูคำใบ้กันก่อนครับโอ้ยเห็นกันมาตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่เด็กเล็กๆเลยพี่อยากได้สาวสวยคนนี้เป็นลูกสาวของพี่อะถ้าจะบอกว่ารักเหรอมันเกินคำว่ารักนะมันยิ่งกว่ารักมันเข้าใจกันแล้วก็รู้ใจกันมากกว่าสวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับคุณผู้ชมพี่ต้นรักแม่ที่สุดในโลกครับอีต้นรักแม่ที่สุดในโลกครับเป็นไงครับมีแต่คำว่ารักเลยนะครับเธอผู้นี้ก้าวเข้ามาเป็นดาวก็ด้วยความว่ารักยืนหยัดอยู่ในวงการก็ด้วยรักนะฮะและโชคดียิ่งนักที่แต่ละคนที่พบเธอก็จะรักเธอนะฮะไม่ใช่ใครอื่นหรอกครับดาวรับเชิญของเราในวันนี้ในกว่าจะเป็นดาวคุณหมิวลลิตาปัญโยภาสสศิประภาสวัสดีครับน้องหมิวสวัสดีค่ะครบทุกตำแหน่งเลยใช่ไหมครับเมื่อกี้เราได้เห็นภาพน่ารักของสองหนูน้อยนะฮะน้องแพลงต้นกับน้องอีตันนั่นก็คือลูกชายของน้องหมิวแล้วก็น้องก้องนะครับที่เรารู้จักกันดีแต่ถ้าว่าทำไมที่มาที่ไปของชื่อถึงเป็นแพลงต้นกับอีตันใช่ชื่อแปลกนะคะชื่อแปลกทำไมตั้งชื่อลูกเป็นแพลงต้นล่ะจ๊ะคือมันเป็นความประทับใจที่เราเนี่ยชอบไปทะเลค่ะแล้วเมื่อก่อนเราก็จะชวนไปดูแพลงต้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอาเป็นว่าทะเลแล้วก็ประทับใจก็คือเป็นแพลงต้นก้องเขาชอบชื่อนี้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยบางวันเราก็จะเรียกว่าเคยก็คือเป็นแพลงต้นแปรรูปเคยกับแพลงต้นเหมือนกันแหละแปลเป็นกะปิแล้วเอาแพลงต้นเท่ชื่อเท่เป็นชื่อที่ไม่มีใครเหมือนอย่างแน่นอนอีตันก็ไม่มีใครเหมือนนะคะแต่ว่าทีนี้เนี่ยชื่อนี้เนี่ยไม่รู้ว่ามาจากไหนคือพยายามผวนแล้วแปลแล้วไม่ต้องผวนไม่ได้เลยไม่ต้องผวนเลยอีตันเนี่ยผมเดานะฮะผมจะนึกถึงอังกฤษหนูเนี่ยเคยไปเรียนอยู่ที่อังกฤษแล้วก็อาจจะประทับใจอะไรกับที่อังกฤษเกี่ยวกับอีตันอะไรพวกนี้ก็ไม่รู้เดี๋ยวให้เจ้าตัวเขาเล่าให้ฟังอีตันนี่เป็นยังไงจ๊ะมันเป็นชื่อถนนนะคะที่อยู่แถวบ้านแล้วเวลาเดินไปมันก็จะมีอีตันเพลสอีตันสแควร์อะไรต่ออะไรและที่ชอบเนี่ยต้นเนี่ยแพลงต้นคือโตขึ้นคงตัดแพลงออกก็คือเป็นเหมือนต้นอะเล็กต้นแล้วก็เหลืออีตันก็เหลือต้นกับต้นจริงๆแล้วเป็นแค่นั้นเท่านั้นเองแต่เหมือนกับให้มันมีที่มาน่ารักเด็กๆแต่บางคนก็บอกว่าทำไมเรียกลูกว่าอีแต่บางทีมันก็ตลกดีอย่างเงี้ยน่ารักทั้งคู่เลยนะครับค่ะแล้วทั้งสองคนเป็นไงคะเพราะว่าคือไม่ต้องบอกก็รู้แหละคนหนึ่งหน้าเหมือนคุณพ่อเลยแล้วอีกคนหนึ่งก็หน้าเหมือนคุณแม่มากๆค่ะแล้วนิสัยนี่เป็นอย่างนั้นด้วยป่ะคะคือว่า
แยกนิสัยคนหนึ่งเหมือนพ่อเหมือนแม่ ก็คนโตเขาก็จะเป็นห้าวๆอะนะคะ ค่ะ เป็นแมนๆเป็นแบบลูกผู้ชายชอบ แพลงก์ต้น เตะต่อยเนี่ยนะคะแพลงก์ต้นเนี่ยเขาชอบ แต่ตั้นเขาก็จะงุ้งหงิงหน่อยเขาก็จะเหมือนมีจินตนาการมีโลกส่วนตัวเป็นขี้อ้อนไปอะไรเงี้ย ครับ ก็จะคล้ายๆกับหมิวเหมือนกัน อืม อ๋อคือคนที่สองเนี่ยจะคล้ายกับพี่หมิว ใช่ คล้ายทั้งหน้าตาด้วยและนิสัยด้วย ค่ะ เหรอ แต่ก็ไม่ทั้งหมดนะคะเพ ค่ะ ราะว่าเขาว่าน่ารักบริสุทธิ์เป็นแบบเด็กๆอย่างเงี้ยแต่เราเป็นก็อีกอย่างหนึง ผมจริงแล้วถ้าพูดจริงๆนะฮะน้องหมิวกับพี่เนี่ยอายุห่างกันไม่มากไม่กี่สิบปีเองครับท่านผู้ชม คืออย่างนี้ตอนที่หมิวเข้าสู่วงการเป็นดาราหมิวน้อยเนี่ยนะฮะที่เราเห็นในทีวีเนี่ยตอนนั้นพี่ก็ยังเป็นเด็กอยู่นะฮะก็ได้เห็นการเจริญเติบโตและพัฒนาการของน้องหมิวมันโดยตลอดนะฮะแล้วก็อดจะรู้สึกไม่ได้ว่าหมิวเนี่ยเป็นเหมือนกับหนึ่งในญาติสนิทของคนไทยทั้งประเทศเลยล่ะนะที่ได้เป็นแฟนละครน้องหมิวเนี่ยอยากจะถามน้องหมิวว่าเข้าสู่วงการได้ยังไง ค่ะ เออ เมื่อก่อนตอนเด็กๆเนี่ยคุณแม่จะทำงานที่รัฐฟิล์มทีวี ครับ บ่อยมากเล่นละครที่รัฐฟิล์มทีวีซึ่งตอนนั้นก็ออกช่อง5นะ คุณ คะ พี่จารุวรรณปัญโยภา ค่ะ ส แล้วก็ไปกับคุณแม่ก็ไปเป็นเด็กกองถ่ายอยู่ข้างกองถ่ายอยู่ตลอดค่ะก็คุณแม่ก็หนีบไปด้วยตลอดเวลาไปถ่ายละค ค่ะ รวันหยุดเนี่ยค่ะก็เลยมีอาโต อาโต รัฐฟิล์มค่ะ เป็นคนชวนให้มาเล่น ตอนนั้นเล่นสไปซ์สลัมเหมือนเป็นนางเอกตอนเด็กๆ เล่น3-4 ตอนจบเนี้ยค่ะ เริ่มจากตอนนั้น หลังจากนั้นก็เริ่มมาที่ช่อง 3 แล้วนะคะช่อง 3 ก็จะเป็นต้นส้มแสนรักของพี่น้องค่ะแล้วก็ค่อยโตขึ้นมาเรื่อยๆก็เหลือแต่รอยอะไร ค่ะติดตามคุณแม่ไปตามกองถ่าย ก็คุณแม่เป็นผู้ชักจูง เป็นคนเปิดประตูให้เข้ามาสู่วงการบันเทิงหรือเปล่าคะ ค่ะก็ตอนแรกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่กล้าเล่น ค่ะ ก็ลองมาวิ่งผ่านๆฉากดูอะไรเงี้ย ค่ะ คุณแม่ก็ขำๆแต่ว่าคุณอาแล้วก็เพื่อนๆแม่ ค่ะ บอกให้ลองสิ ค่ะ ไหนๆก็อยู่ตรงนี้แล้วใกล้ๆกันก็ลองดู นะครับก็ถือได้ว่าโอกาสเข้าสู่วงการบันเทิงของน้องหมิวละลิตาเป็นไปโดยแบบธรรมชาตินะครับค่อยเป็นค่อยไปคราวนี้เราจะมาย้อนอดีตสักเล็กน้อยในช่วงนี้นะครับไปพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่และคนที่เคยร่วมงานกับน้องหมิวละลิตา เมื่อสมัยยังเป็นดาราหนูน้อยไปดูกันเลยครับ สวัสดีน้องหมิวอาตึงเองก็คืออาแดงเขาไปเจอหนูที่โรงเรียน Seven Day Adventist เขาก็บอกว่าอุ้ยเด็กคนนี้น่ารักแหมหน้าตาสดใสจังอะไรอย่างเงี้ยก็พอดีตอนนั้นกำลังทำละครกันอยู่ ก็พอดีมาเห็นป้าแมวเขามารับหนูที่โรงเรียนเลยถ้างั้นลูกป้าแมวนี่เอง ก็เลยชักชวนกันมาเล่นละครเรื่องหกพี่น้องนะ นี่ผีของเราเนี่ยมันอยู่ที่ไหน อยู่ตู้ค่ะ ตู้เสื้อผ้าค่ะผีอยู่ในตู้เสื้อผ้าเหรอ ตอนนั้นก็มีลูกRA 2 คน คือนัทนุชแล้วก็เคนธีรเดชนะ กลัวกันมากว่าที่มีขนมเยอะแยะเลย ในบุคลิกตอนในวัยเด็กของเขาไม่ใช่วัยเด็กนะย่างเข้าวัยสาวนะตอนนั้นก็12 ปีแล้วก็คือเขาก็เป็นคนแบบล่าเริงอะนะฮะมีบุคลิกสบายๆง่ายๆสามารถที่จะเข้ากับเด็กๆที่จะมาเล่นละครด้วยกันครับได้อย่างดีครับ นี่ไม่ต้องอายหรอกนะเล่าให้พี่ฟังกันนะ คือน้องหมิวแกก็เป็นคนที่ว่าเชื่อฟังคุณแม่ดีอยู่นะครับ แล้วก็มีระเบียบวินัยในการทำงาน แม้ว่าจะต้องเรียนหนักอะไรบางทีก็คงจะต้องมีกัดกลุ้มบ้างนะที่ต้องมารับภาระในการเล่นละครนะครับ ก็เห็นบางวันก็เอากันบ้านมาทำที่กองถ่ายอะไรเงี้ยครับเรื่องที่สองนั้นหมิวก็โตขึ้นมาอีกละผมคิดว่าประมาณ14ละตอนนั้นเคนก็7เรื่องต้นส้มแสนรัก ก็นายอะซนนะเนี่ยแต่พี่แก้วอะวันนี้โดนตี3 ทีแล้วนะ ก็มาสมควรแล้วไม่ใช่เหรอ มันไม่ใช่อย่างนั้นนี่ฮะ มันเป็นว่าไม่มีใครก็รักผม เขาก็เลยตีผมอะหัวใจวัยรุ่นของพี่แก้ว เริ่มอ่อนไหวจนผมชักจะรู้สึก สงสัยจะสำเร็จ พี่รักนายนะ พี่ไม่รักผมหรอก ถ้าพี่รักผมนะ พี่ก็ต้องอยากให้ผมโดนตีนะ แต่เนี่ยมันก็มืดแล้วนะ นายก็คงไม่น่าจะไปก่อเรื่องอะไรให้ใครโดนตีนี่
พี่แก้วฮะแต่ว่าก่อมันแล้วอ่ะนี่ฮะเฮ้ยตายแล้วแสนนี่น้องไปโดนอะไรมาฮะเจ็บนะสำเร็จละผมอ่ะรู้ว่าเมื่อไหร่ที่พี่แก้วอ่ะเรียกผมว่าน้องนั่นคือเวลาที่พี่แก้วอ่ะรักผมมากที่สุด ผมก็ว่าตอนนี้เขาเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วนะครับการแสดงในหลายๆเรื่องที่เขาแสดงออกมาเขาก็ได้โชว์ฝีมือของเขาออกมาอย่างเต็มที่นะครับ ก็ฝากไว้ว่าโอเคคนเราเมื่อ อายุมากขึ้น มี ประสบการณ์มากขึ้นเราก็ต้องพัฒนาอะไรในส่วนที่เป็นงานของเรานะครับ ให้เหนือชั้นขึ้นดีขึ้น ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอาตึงเมื่อวันก่อนนี้ก็เพิ่งเจอกัน เพราะว่าไปงานของเคนที่ไปดูหนัง อ๋อ แต่ก็ไม่ได้เข้าไปได้ใกล้ๆก็จริงๆแล้วก็อาตึงกับน้าแดงก็เห็นมิวมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ก็ขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของมิวในปัจจุบันนี้ด้วยนะคะ ใช่นะ ขอบคุณมากค่ะ ถามน้องหมิวนิดนึง ค่ะ น้องเคนเนี่ยตอนที่เป็นดาราที่เป็นดาราตอนเด็กๆแสดงกับน้องหมิวเนี่ยเขางอแงงองแงงไหมมี ค่ะเขามอมแมมมอมแมม เหรออ๋อมอมแมมนะ มอมแมมมอมแมมน่ารัก อืม แต่ถ้ารู้ มอม ว่า แมม เรา ไปนะ โตขึ้นเป็นอย่างนี้นะหน่อยนะ อ้าวสังเกตได้นะครับจากคำชมนะฮะของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในชีวิตของน้องหมิวตั้งแต่ยังเป็นดาราหนูน้อยนะฮะจะเห็นได้ว่าน้องหมิวเนี่ยมีอย่างหนึ่งที่ผมชื่นชมวินัย คุณแม่จะเรียกว่าเป็นเจ้าระเบียบเลยก็ว่า โอ้ ได้ นะฮะ เป็นคุณแม่ระเบี นี่ ยบ นะ มี คุณระเบียบตัวจริง ค่ะค่ะเป็นระเบียบ ระเบียบ ตัว รัด จริง ตัวจริง ค่ะซึ่งมิวก็เห็นความดีในตรงนั้น ค่ะ นะคะเพราะว่าถ้าเกิดแม่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นมิวอาจจะซ่ามากก็ได้ อืม คือจริงๆตอนเด็กๆเนี่ยมิวเรียบร้อย แต่มิวจะมาช่วงเปลี่ยนช่วงวัยรุ่น อืม เริ่มต่อต้าน ค่ะ เริ่ม จริงๆ ไม่ฟัง อันนี้เป็นธรรมชาติ เริ่มไม่ ของวัย ฟัง รุ่น เริ่มดื้อเงียบบอกอะไรไม่ทำหูซ้ายจะลูกขวาทำของแม่ไว้เยอะเหมือนกัน แต่ก็รู้สึกว่าดีที่เขาก็ยังดุแล้วเขาก็ยังคอยตีให้มันเข้าทางหน่อย เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวไปละฉลับไปฉลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้ก็ผลที่คุณแม่เป็นเจ้าระเบียบเนี่ยแหละค่ะก็ยังช่วยให้หมิวอยู่ได้ถึงทุกวันนี้ได้ อืม อย่างสมมติในเรื่องของการแสดงกันแล้วกันนะคะเรื่องการมีวินัยอย่างเงี้ย ครับ ต้องรับผิดชอบบทรับผิดชอบเวลาตรงเวลาแล้วก็บทก็ต้องมีการศึกษาบทก่อน ถ้าพรุ่งนี้จะถ่ายแล้ววันนี้แม่ก็จะมาดูเลยนะคะว่าวันนี้ท่องบทหรือเปล่าบทจัดการขีดหรือยังคือดูเลยว่าต้องรับผิดชอบบทก่อนไม่ใช่ไปถึงแล้วให้คนอื่นมารอ หรือไปถึงสายให้คนอื่นรอ วันนี้นัดกี่โมง เช็คแล้ววันนี้นัดกี่โมงออกจากบ้านกี่โมงค่ะแล้วก็เข้าใจหรือยังแล้วก็จะมาคุยกันว่าบทเป็นไงตอนละครออกมาหนังออกมาก็จะดูด้วยกัน แล้วก็แม่ก็จะติว่าอันนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้เขาก็เหมือนกับอยู่ในความดูแลของเขาอะค่ะ ทุกรายละเอียด หาทุกรายละเอียด นะฮะโอ้โห ตรงนี้ยอดเยี่ยมนะครับท่านผู้ชม เพราะอะไรล่ะครับ จะดีเลิศประเสริฐไปกว่าผู้เป็นแม่นะครับ คอยให้คำแนะนำคอยให้คำปรึกษาเราในสิ่งที่เราทำนะฮะ เพราะว่าคุณพ่อและคุณแม่เท่านั้นที่จะให้คำแนะนำคำปรึกษากับลูก ค่ะ โดยไม่หวังผลอื่นใดตอบแทนนอกจากความเจริญความก้าวหน้าในหน้าที่การงานของลูกเท่านั้น ใช่ เอาละครับเบรกนี้ก็พอจะปูพื้นฐานนะครับให้ทุกท่านได้ทราบแล้วว่าหนทางเข้าสู่การเป็นดารานะฮะเป็นอย่างไร แต่เบรกหน้าสิครับนะฮะเราจะมาพบกับผู้จัดละครท่านหนึ่งนะครับซึ่งได้เสกสรรปั้นแต่งบทเจ้าหญิงนะฮะบทของหญิงสาวที่เพียบพร้อมไว้ด้วยทุกอย่างสำหรับน้องหมิวลลิตาโดยเฉพาะเดี๋ยวสักครู่กลับมากว่าจะเป็นดาวกว่าจะเป็นหมิวลลิตาปัญโยภาสศิประภาในวันนี้ครับเราเข้าสู่รายการกว่าจะเป็นดาวนะครับกว่าจะเป็นดาววันนี้นะครับเรานำดารารับเชิญดาวค้างฟ้านะครับที่ถือได้ว่าเป็นที่คุ้นเคยของทุกท่านมานานแสนนานนะครับรักเหมือนลูกเหมือนหลานเหมือนพี่เหมือนน้องเลยนะครับนั่นคือคุณหมิวลลิตานะฮะ เมื่อสักครู่เราพูดถึงพี่หมิวตอนเด็กๆแล้วนะคะกับการก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงปกติเนี่ยดาราเด็กๆเวลาที่จะมาเป็นนางเอก บางครั้งเขาก็จะหายไปพักหนึ่งเลยก่อนที่จะกลับมาเป็นนางเอกอีกครั้งหนึ่งแบบ เป็น บาง ไฮ ที เบ ก็ เนชั่นเหมือนไปจำศีลใช่ไหม ใช่บางทีเปลี่ยนไปเลยนะ จริงๆแล้วไม่ได้หยุดนะคะณตอนนั้นก็คือตอนนั้นก็ยังเล่นมาเรื่อยๆเลย แต่ว่าพี่ไก่เนี่ยชวนหมิวมาเล่นปริศนาหลายปีก่อนที่จะเป็นปริศนาตอนนั้นที่อายุ16ที่รับเล่นเพราะคุณแม่บอกว่ามันยังไม่ถึงเวลา
จริงๆแล้วคุณไก่วรายุทธ์เนี่ยทาบทามน้องหมิวให้มาเป็นนางเอกเรื่องปริศนานี้ตั้งแต่ก่อน น่าจะก่อนสัก2-3 ปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะหมายว่าตั้งแต่อายุ13-14แล้วครับ ค่ะก็คือยังเด็กไปอ่ะมันยังไม่มีความเป็นสาวที่มันจะต้องมีจริตจักร้านอีกนิดนึงอ่ะสำหรบการเป็นนางเอกอ่ะคือ13-14นั้นมันบริสุทธิ์เหลือเกินนะคะพอเริ่ม16ตรงนี้ก็เริ่มมีจริตอีกนิดนึงค่ะมันแต่ทีนี้ถ้าเทียบนั้นปริศนาก็เรียกว่าเป็นนางเอกที่จริตน้อยที่สุดแล้วตั้งแต่ที่เล่นมาเพราะว่ามันยังใสและบริสุทธิ์มากมันเป็นนางเอกแรกๆค่ะมันก็เลยเป็นปริศนาซึ่งคนเขาก็ยังนึกถึงอยู่ค่ะการแสดงเป็นเอกเต็มตัวเลยอย่างเป็นปริศนานี่นะฮะเป็นความใฝ่ฝันอย่างหนึ่งในชีวิตการแสดงของน้องหมิวมาแต่ต้นเลยนะครับตอนนั้นยังไม่ได้คิดขนาดนั้นเลยค่ะมันเหมือนอยู่ดีๆก็ได้เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นบทที่ดีด้วยเพราะแต่งตัวสวยมากทั้งเรื่องทำผมสวยมากแต่งตัวเป็นโบราณนุ่งกระโปรงแล้วมีเต้นบอลรูมเป็นวอลส์เป็นอะไรเหมือนเจ้าหญิงเลยแล้วก็เราตอนนั้นพอมาเล่นปริศนาก็รู้สึกบทนี้ดีจังเลยสนุกจังเลยแล้วก็ชอบแล้วก็เล่นกับพี่นกชัดชัยด้วยซึ่งเหมือนเจ้าชายมากเลยค่ะเหมือนท่านชายอย่างเงี้ยมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีอ่ะสำหรับเรื่องปริศนาค่ะเราเคยได้พี่ไก่วรายุทธ์นะคะเป็นดาวรับเชิญของเราด้วยเหมือนกันในรายการกว่าจะเป็นดาวของเราแล้วพี่ไก่เนี่ยเป็นคนที่ละเอียดมากกับการทำงานเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อย้อนกลับไปถึงเรื่องปริศนาเนี่ยเป็นเรื่องที่พี่เขาแบบว่าปั้นดูรายละเอียดทุกอย่างเห็นว่าเลือกผ้าเองด้วยเรื่องแต่งหน้าไปช่วยแต่งหน้าทำผมเองด้วยซ้ำไปแล้วพี่หมิวจะต้องแบบฝึกอะไรเป็นพิเศษสำหรับหนังเรื่องนี้ไหมคะละครเรื่องนี้ไหมคะการเดินการพูดการหัวเราะอย่างเงี้ยตอนนั้นยังเป็นวัยรุ่นอยู่แม่บอกหัวเราะเหมือนมามากพยายามไม่หัวเราะได้ไหมยังไงมันที่อย่างเงี้ยตอนนั้นมันยังต้องแบบไม่ได้คือช่วงนั้นขี่ม้าคือยังหัวเราะไม่เหมือนกับนางเอกอันผู้สูงศักดิ์ใช่อ่ะมันก็ต้องมีการหัวเราะแบบอย่างที่หน่อยนึงอะไรเงี้ยคือเรื่องนี้นะครับเดินเถินจะให้แบบตุเล็งอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ก็ต้องเดินให้แบบดูดีหน่อยครับหมิวเป็นหมิวเป็นลลิตาบรรโยภาสนะคะคือหมิวไม่เหมือนคนอื่นไม่เหมือนนักแสดงในสมัยก่อนที่เหมือนคนอื่นคือหมิวตอนนี้มาเป็นลักษณะคือหมิวเป็นคนขายาวแขนยาวจะสวยเหรอก็ไม่ใช่สวยแต่หมิวเป็นคนที่มีคาแรคเตอร์ตาสวยแก้มป่องนะคะแล้วก็หมิวเต้นรำได้หมิวขี่ม้าได้หมิวเล่นเปียโนได้ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยจะหาความพร้อมในความเป็นนางเอกลักษณะนั้นเนี่ยยากมากแล้วหมิวเป็นคนที่มีเอกลักษณ์ของตัวเองมีความมั่นใจในความเป็นหมิวมากๆค่ะโอ้ทำกับหมิวแล้วสบายใจมากเพราะอะไรหมิวมีพื้นฐานที่มั่นคงหมิวมีคุณแม่ที่น่ารักมากคือพี่แมวจารุวรรณปัญโยภาสที่แมวได้สอนอะไรหมิวหลายๆอย่างตั้งแต่หมิวยังเด็กอยู่เลยเพราะฉะนั้นจากตรงเนี้ยมันสั่งสมแล้วก็สะสมประสบการณ์ให้กับหมิวมีความรับผิดชอบตรงต่อเวลาทำทุกอย่างที่ผู้กำกับหรือใครต้องการถ้าหมิวรับงานสิ่งที่หมิวจะทำมาแล้วเนี่ยครั้งแรกหมิวจะพยายามบอกพี่ไก่อันนี้หมิวว่าทำไม่ได้หมิวนั่นหมิวนี่แต่หมิวทำได้ทุกอย่างแล้วทำได้ดีซะด้วยนะคะพี่มั่นใจในตัวหมิวมากที่เวลายื่นบทอะไรให้หมิวแล้วเนี่ยไม่เคยผิดหวังเลยกับน้องคนนี้ทำให้พี่เกิน100ทุกครั้งเลยช่างมันเถอะค่ะแม่มันแล้วไปแล้ว แต่ตอนเนี้ยปริศนาจะทำยังไงดีคะแม่จะทำยังไงดีคะปริศนาลูกต้องตั้งสตินะจ๊ะปริศนาลูกต้องเป็นคนที่เข้มแข็งนะไปลูกมิวเร็วๆนี้เราได้เจอกันแล้วนะจ๊ะแต่ถึงเราไม่ได้เจอกันเนี่ยพี่ก็ติดตามผลงานหมิวตลอดนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นโฆษณาเป็นละครทีวีหรือเป็นหนังใหญ่เพราะฉะนั้นอยู่ในสายตาของพี่เสมออยู่ในใจของพี่เสมอจ้ะขอบคุณค่ะพี่ไก่ก็สิ่งที่ผ่านมานะคะก็พี่ไก่มีสิ่งดีๆให้หมิวมาตลอดเลยหวังดีคิดดีอยากให้น้องได้มีสิ่งดีๆเลือกเรื่องละครที่ดีๆให้น้องทั้งนั้นเลยหมิวก็ต้องขอบคุณพี่ไก่ด้วยที่เป็นอีกคนหนึ่งที่ทำให้หมิวประสบความสำเร็จนะคะขอบคุณค่ะเยี่ยมแล้วมีบทอะไรที่แบบท้าทายที่เราจะต้องไปฝึกฝนอะไรที่เกินแบบคิดว่าโอ๊ยเหนื่อยจริงๆเลยไหมคะอย่างวนาลีนี่ก็เทควันโดนะคะส่วนวนิดานี่ก็ไวโอลินนะคะ
แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นวิชาเดิมๆเลยฝันขี่ม้าได้ ค่ะ เอาวิชาเดิมมาใช้ได้ แล้วก็มีตามหัวใจไปสุดล่าขี่อูฐเคยขี่ม้าขี่อูฐก็ยังได้อยู่ แล้ว ค่ะ มันเหมือนกันไหมคะ ขี่ม้าขี่อูฐจังหวะมันอาจจะต่างกัน เพราะมันจะยวบยาบกว่าอูดมันจะยวบยาบนิดนึงนะคะ ใช่ มันใช้กระตุกปากเหมือนกันไหมคะ ค่ะใช่ใช่ จริงเหรอ สมตะพายเหมือนกัน มันก็คล้ายๆกันแต่ว่ามันแหนหนอกมันก็ไม่เหมือนกันเท่าไหร่ แล้วก็นอกจากเป็นนางเอกนอกจากเล่นละครแล้วพี่หมิวก็ยังมีบทบาทอีกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายแบบเดินแบบเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับโฆษณาหลาย ๆ ชิ้นด้วย แบ่งบทบาทพวกนี้ยังไงคะ อย่างเดินแบบถ่ายแบบนี่สนุกค่ะเหมือนกับการแสดงเหมือนกันเพราะว่าเขาจะกำหนดมาว่าวันนี้เนี่ยจะใส่เสื้อผ้าแบบไหนลิกไหน ค่ะ ขายอะไรจริงๆการเป็นนางแบบ ค่ะ คือการขายของขาย ค่ะ เสื้อผ้าขายกระเป๋าขายรองเท้า ค่ะ แล้วทำให้เขาซื้อให้ อืม ให้ดูดีที่สุด ส่วนการเป็นพรีเซนเตอร์ก็ขายของอีกเหมือนกัน ก็คือทำยังไงให้รู้สึกว่ามันจริงใช้จริงแล้วก็คนอยากที่จะใช้ ค่ะ ของที่เรากำลังจะขายนั่น อืม ค่ะนั่นก็คืออาชีพการขาย ค่ะ สรุปแล้วเป็นเซลล์ โอ้ เป็นเซลล์โด ช ย วน ป เชื่ ริ อ ยาย เอาคราวนี้มาถึงคำถามสำคัญนะฮะ อาจจะเป็นเรื่องใกล้ตัวใกล้หัวใจสักนิดหนึ่งนะครับ เราคงทราบดีนะครับ น้องหมิวลลิตาเป็นดาราสาวที่ประสบความสำเร็จสูง ตั้งแต่ยังเป็นเรียกได้ว่าสาวสะพรั่งนะฮะ อย่างเนี้ยถ้าเปรียบเสมือนกับน้องหมิวเป็นดอกไม้ก็ต้องเป็นดอกไม้ที่ส่งกลิ่นหอม หวานที่ดึงเอาเหล่าแมลงพมรหมู่พมรทั้งหลายเนี่ย อย่างเนี้ยถามนิดหนึ่งคุณแม่ห่วงไหม คืออาจจะเป็นเพราะว่าครอบครัวหมิวนี่คุณพ่อกับคุณแม่นี่เลิกกันตั้งแต่หมิวเด็ก จ้ะ ๆ ฉะนั้นความไว้ใจในหมู่พมรของคุณแม่เนี่ยจะไม่ค่อยมีอยู่แล้ว พมรนี่จะไม่ค่อยดีอยู่แล้ว พมรคือศัตรู พมรไว้ก่อน อ่า ค่ะ นะฮะ คือไม่รู้ว่าจะยังไงอะอาจจะยังไงก็แล้วแต่คือปกป้องลูกไง ค่ะ เป็นแม่นกที่คอยปกป้องลูกฉะนั้นอะไรก็กลัวไปหมดทุกอย่างแล้วทีนี้ลูกเนี่ยก็ถึงวัยสาวแล้ว ซึ่งก็อยากที่จะใช้ช่วงเวลาของวัยรุ่นในการที่เจอแฟนหรือว่ามีคนรู้จักบ้าง ก็มีไปเจ เพื่อน อบ้าง เรียกว่าเพื่อนต่างเพศนะ ค่ะ เพื่อนเพศตรงข้าม ทำไมเรื่องมันง่ายนิดเดียวแต่พูดซะยาก อันนี้เป็นปกติของวัยรุ่นจริงๆนะฮะ อันนี้ เอาเป็นว่าค่ะก็วัยรุ่นน่ะก็อยากจะทราบถึงแม้ว่าจะห้ามยังไง บางทีก็อยากที่จะลองที่จะไปเจอดูว่าเป็นยังไงแต่จริงๆคุณแม่ถ้าจะถามว่าห่วงไหมก็ห่วงและห่วงมากกว่า ค่ะ และอย่างหนึงที่ต้องชื่นชมนะครับคุณแม่ของน้องหมิวพิจารุวรรณก็คือว่าสอนลูกสาวดีมาก แม้กระทั่งเวลาเข้าถึงสื่อมวลชนนะฮะพี่ๆเพื่อนๆนักข่าวนี่เรียกได้ว่าตลอดทั้งชีวิตการแสดงของน้องหมิวนี่ไม่มีประวัติด่างพร้อยในเรื่องข่าวอื้อฉาวอย่างนี้เลย มันก็มีมันไม่ใช่ว่าไม่มีเลย อ๋อ ไม่ ครับ ไม่ได้ถึงขนาดนั้นไม่ได้สายบริสุทธิ์ขนาดนั้นนะคะคืออย่างหนึ่งที่แม่เล็งเห็นว่าเหมือนกับการที่บางทีเนี่ยเราได้ชื่อว่าต้องเป็นไอดอลของเด็กๆเนี่ยบางทีการทำอะไรไม่ดีเด็กก็จะบอกพี่หมิวทำได้แล้วทำไมน้องยังทำไม่ได้เลย ซึ่งตรงนั้นบางทีมันก็หนักหรือพี่หมิวเหมือนกันนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วหมิวก็อยากจะบอกว่า ตัวเองก็ไม่ได้ว่าจะทำดีหมดทุกอย่างคือคนเรามันมีหลายด้านนะมีทั้งดีหรือไม่ดีแต่การที่ตั้งความหวังว่าการที่เป็นไอดอลของคนต้องดีหมดเพอร์เฟกต์ชีวิตใครมันจะไม่เคยมีปัญหาหรือว่าไม่เคยมีข้อบกพร่องเลยซึ่งยากซึ่งตอนนี้หมิวก็พยายามบอกน้องๆทุกคนว่าอย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นว่าบางทีนะพี่ไม่ทำในข้อผิดพลาดให้คนอื่นเห็นหรอกพี่ทำแต่ว่าพี่อาจจะมาแก้ไขในวันหลัง แต่การที่พี่ทำให้น้องดูแล้วพี่บอกให้พี่ทำอย่างสบายใจบางทีน้องก็จะเอาพี่มาอ้างว่าก็พี่หมิวยังทำได้ทำไมน้องจะทำไม่ได้อันนั้นก็ไม่ถูกต้องคือหมายว่าเด็กบางทีอาจจะต้องมีวิจารณญาณมีความคิดเป็นของตัวเองด้วยนั้น หมิวพูดดีมาก แล้วกับการเป็นนางเอกของพี่หมิวนะคะ ก็เล่นละครมาโดยตลอด แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะ ที่พี่หมิวได้หายไป ช่วงตอนนั้นน่าจะตอนสายสีเพลิงน่าจะตอนช่วงอายุ 25 ค่ะ ช่วงแรกที่ไปคือบางทีเนี่ยการอยู่เมืองไทยแล้วก็อยู่คุณแม่เป็นครอบครัว เราบางทีเราอยากที่จะเป็นอิสระบ้าง ค่ะ มีอะไรเป็นของตัวเอง เดินเล่นบ้าง แล้วก็ใช้ชีวิตรับผิดชอบตัวเองดูซิว่าจะเป็นยังไงที่อังกฤษนั่นแหละค่ะเพราะจริงๆที่ไปอังกฤษเนี่ยเพราะว่ามีญาติแล้วก็มีเพื่อนฝูงอยู่ที่นั่นมากมาย แล้วเราก็เหมือนกับมีคนรู้จักแล้วก็มี ครับ คนที่เราที่จะอาศัยพึ่งพิงได้นะคะก็เลยเลือกที่จะไปอังกฤษด้วยตอนนั้น แล้วก็กลับมาไป1 ปีสนุกแล้วเข้าใจแล้วประมาณหนึ่งแล้วเสร็จแล้วก็กลับมาเสร็จอยู่สักพักหนึ่งก็ไปอีกแล้วอีกปีหนึ่งก็อยากจะลองไปลุยอีกทีหนึ่งอีกรอบหนึ่งซึ่งการลุยรอบนี้เป็นรอบที่ไม่เหมือนรอบแรก รอบแรกจะแบบตื่นตาตื่นใจไอ้นู่นไอ้นี่จะเป็นแบบอีกแบบหนึ่งอะ ค่ะ แต่ว่ารอบ2นี้บวกกับไม่ทราบว่าบวกกับการที่
พอดีว่าคุณพ่อเสียด้วย ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะอย่างไรเนี่ยจริงๆชีวิตก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากมายก็น้อยลงทุกอย่างก็น้อยลงพอน้อยลงแล้วรู้สึกดีก็อยู่ได้ปีหนึ่งถึงเวลากลับอีกแล้วก็กลับมาแล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือเป็นช่วงที่หมิวแต่งงานกับก้องแล้วก็ก้องไปศึกษาต่อที่อังกฤษค่ะแล้วก็ได้ไปอีกครั้งหนึ่งทีนี้ก็เป็นการที่อยู่กับครอบครัวแล้วก็อยู่กับลูกด้วยเป็นชีวิตครอบครัวก็ทำให้เป็นอินสปิเรชันเป็นแรงบันดาลใจให้เขียนหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่งด้วยอ๋อค่ะอันนี้คือหนังสือที่ไปครั้งที่2หนังสือชื่อว่าฤดูไหนนะครับเขียนโดยน้องหมิวลลิตานะครับเป็นบันทึกการเดินทางนะฮะผ่านฤดูที่น่าสนใจนะครับที่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานะครับแล้วก็มีบทความหนึ่งที่อ่านแล้วน่าสนใจทีเดียวนะครับอยู่หน้านี้ของหนังสือนะครับบทความนี้นะครับเล่าให้เราฟังถึงความคิดของน้องหมิวนะครับคนเรามักจะนึกว่าการอยู่ในรองเท้าคนอื่นดีกว่าการอยู่ในรองเท้าของตนเองที่ผ่านมาเราได้ใส่รองเท้าของคนอื่นเล่นบทบาทเป็นคนอื่นมามากนี่คือช่วงเวลาที่เราอยากหยุดพักต่อไปนี้ขอเป็นตัวเองสักพักลองตัดรองเท้ากระดาษใส่เล่นเบาดีเดินเล่นในสวนที่ไม่คุ้นเคยด้วยรองเท้ากระดาษของเราเองเดินไปข้างหน้าไม่รู้หนทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไรบ้างในโลกกว้างใบนี้เรากำลังเดินไปในทิศทางที่เราเลือกเองไม่ว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นโดดเดี่ยวแต่รู้สึกอิสระสะท้อนให้เห็นถึงหลายๆอย่างในตัวของน้องหมิวลลิตานะครับเวลาที่เราเล่นเป็นบทบาทคนมากมายหรือบางทีการที่เราเห็นชีวิตคนอื่นอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกดีจังเลยนะคนนั้นเป็นอย่างนั้นแต่จริงๆลึกๆแล้วบางทีเขาอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้ไงค่ะจริงๆมันก็น่าจะไปอยู่กับตัวเองมากกว่าว่าจริงๆตัวเองชอบอะไรแล้วก็เป็นยังไงแต่การที่หาตัวเองได้มันก็ยากและนี่แค่จนวันนี้อายุเท่านี้บางทีก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าจริงๆแล้วเราชอบอะไรจริงๆนะไอ้หนังสือเล่มนี้มันเป็นช่วงเวลาตอนนั้นที่คิดอย่างนั้นแต่ก็ไม่ใช่หมายถึงว่าโหหมิวจะปลงได้หรือว่าจะคิดได้จะนิ่งอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เลยก็คือมันเป็นช่วงเวลาที่ช่วงนั้นคิดแบบนั้นแล้วบางช่วงก็จะกลับมาฟุ้งซ่านอีกเหมือนเดิมก็มีค่ะมันอยู่ที่ตัวเราเองจริงๆแล้วถ้าเราอยู่ที่ไหนแล้วเราคิดได้มันก็น่าจะสวมรองเท้ากระดาษได้เดินไปทุกที่ค่ะแต่ตอนนั้นมันก็เด็กไงฮะมันก็ต้องหนีหาเรื่องหนีแม่มันก็อยากที่จะไปเที่ยวเองด้วยอะไรอย่างนี้ต่างทันทาแต่จริงๆแล้วที่สำคัญที่สุดไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนถ้าเกิดเรานิ่งได้จริงมันต้องอยู่ได้ทุกที่นะคะแต่มันยากก็คือเล็บไปเลยมันยากก็คือพี่หมิวได้สวมบทบาทได้สวมรองเท้าว่างั้นเถอะของหลายคนมาแล้วหลายบทบาทมาแล้วในช่วงหน้านะคะเดี๋ยวเราจะมาขุดคุยกันว่าตัวพี่หมิวกับรองเท้ากระดาษของพี่หมิวนั้นเป็นอย่างไรสักครู่เดียวค่ะกับกว่าจะเป็นดาวค่ะกลับเข้าสู่กว่าจะเป็นดาวนะครับเรากำลังพูดคุยกันถึงหนังสือบันทึกการเดินทางบันทึกภาพบันทึกการเดินทางผ่าน4ฤดูกาลนะฮะฤดูไหนนะครับหนังสือนี้เขียนมาก็7 ปีนะ7-8 ปีแล้วนะตอนนั้นที่น้องหมิวไปอยู่ที่อังกฤษเป็นครั้งที่2นี่ไปเรียนปริญญาโทเรียนสาขาอะไรครับก็จริงๆเนี่ยหมิวไม่ได้เรียนจบตรีของหมิวว่าศึกษาศาสตร์แล้วตอน certificate นั่นน่ะหมิวไป interior design ซึ่งปีเดียวเนี่ยก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายแต่กลับมาหมิวก็มาทำงานที่ออฟฟิศอยู่ประมาณน่าจะประมาณ 8-9 เดือนอะไรเงี้ยนะก็เหมือนกับไปช่วยงานพี่เขาอยู่พักหนึ่งแล้วก็ไปเรียนอีกดีกว่าแต่จริงๆตอนแรกเนี่ยคือจะเรียนเสนอเรื่องของการทำฮวงจุ้ยตอนวิทยานิพนธ์ตอนนู้นนะคะแต่ทีนี้มันยากเพราะว่าฮวงจุ้ยมันต้องใช้ทางหลักวิทยาศาสตร์ด้วยเหตุผลความเชื่อทุกอย่างรวมกันแล้วก็สิ่งที่หมิวทำเนี่ยมันไม่ดีพอก็เลยไม่ผ่านเรื่องนั้นหมิวก็เลยเลือกทำเรื่องแสงกับสีที่มีปฏิกิริยากับคนคือจริงๆเนี่ยที่สถานที่ทำเนี่ยก็จะต้องไปหาสถานที่ที่มันทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ดีกับสถานที่นั้นก็คือชื่อบาร์บิกันเซ็นเตอร์นะก็คือมันจะเป็นสีเก่าๆแล้วก็เป็นแบบยุคประมาณ60-70ซึ่งโบราณแล้วก็ไม่มีใครมาทำอะไรใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะไปสัมภาษณ์คนที่อยู่ในนั้นว่ารู้สึกยังไงกับสถานที่เหมือนเป็นศูนย์
ศูนย์ศิลปะวัฒนธรรม ค่ะ อย่างนั้นนะคะของเขามีเล่นดนตรี ค่ะ มีอะไรต่ออะไร แต่มันน่าจะทำอะไรให้รู้สึกว่าอยากไปน่านั่ง มีบาร์มี ค่ะ มุมอะไรที่คนไปแล้วรู้สึกว่าอู้มันตื่นตาตื่นใจอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปเหมือนกับไปปรับปรุงใหม่อ่ะ ค่ะ หาทำโดยใช้ก็คือมีการถามว่าคือศึกษาจากข้อมูลจากในห้องสมุดด้วย ว่าสีอะไรที่คนจะรู้สึกยังไง แล้วก็ ค่ะ ทำเป็นโมเดล แล้วก็ทำเป็นภาพคือแล้วก็ต้องเอาคนเนี่ยมาทดสอบ แล้วก็ถ่ายภาพแล้วเอาไปเสนอครูคือมันมีขั้นตอนมากมาย คือมันจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่นึกไม่ถึงนะคะกับและเรื่องสีอะไรในห้องแสงเนี่ยอีฟรู้ว่าแมคโดนัลล์เนี่ยสีเหลืองกับสีแดง เพราะว่ามันเป็นสีที่แบบว่าฉูดฉาด แล้วก็คนจะได้รีบมารีบไปไงฟาสต์ฟู้ด พี่ก็เพิ่งรู้นี่แหละ เขาจริงๆเขาอยากให้คนแบบรีบมาถึงซื้อของนั่งกินแป๊บเดียวแล้วก็ไปจะได้เทิร์นโอเวอร์สูงไง ถามนิดนึงไปใช้ชีวิตแบบคนปกติ โดยที่แบบไม่ได้มีคนห้อมล้อมหรือรู้จักมาขอลายเซ็นเนี่ยที่อังกฤษเป็นยังไงจ๊ะ มันก็พิสูจน์ดีนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยเวลาเรียนหนังสือหรือเวลาทำงานกับครูหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือก็ตัววัดตัวไปเลยอะว่านี่คืองานของเราไม่ดีก็คือไม่ดีจะตกก็คือจะตกแหล่ไม่ตกแหล่จะผ่านไม่ผ่าน คือมันก็ไม่มีอะไรกดดันว่ามันเป็นเราเลยก็คือ ค่ะ ก็คือเราก็เอาตัวของเราเนี่ยไปสู้กับเขาเลย มันก็วัดด้วยผลงานวัดด้วยตัวของตัวเราเองกับงานของเราเองอะว่ามันจะผ่านไม่ผ่านยังไงมันก็สนุกดีนะ หนังสือฤดูไหนของน้องหมิวลลิตานะครับตรงนี้สะท้อนให้เห็นถึงสิ่งที่ผู้เขียนน้องหมิวลลิตานี่คิดนะฮะมีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องของการที่น้องหมิววันหนึ่งจะเดินทางไปแกลเลอรี่ก็บังเอิญเนี่ยไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งอายุ 17-18 สาววัยรุ่นนะฮะหน้าตาดีแล้วก็เขาถามน้องหมิวว่าแกลเลอรี่ที่จะไปเนี่ยบังเอิญจะไปที่เดียวกันไปยังไงเรื่องราวตัวนี้เล่าให้เราฟังก่อนนะครับเป็นยังไงครับ ค่ะซึ่งตอนแรกก็ยังไม่ได้สังเกตเขาอะนะคะแล้วก็พอสังเกตไปสังเกตมาอ๋อเขามีคือไงอะ เขาพิการ เขาพิการค่ะเขาพิการแขนเขาเนี่ยจะรีบไปข้างหนึ่งแล้วก็จะเป็นเหมือนกระตุกหน่อย อ๋อ เนี่ย ครับ ค่ะแล้วก็ได้มีโอกาสตอนกลับกลับมานั่งคุยกับเขาเป็นยังไงเขาบอกว่าตอนเล็กๆเขาเหมือนกับเขาขาดออกซิเจนแล้วทำให้เขาเป็นแบบนั้น แต่ว่าเขาก็ประสบความสำเร็จในชีวิตซึ่งในสิ่งที่เขาตั้งใจไว้ก็คือเขาสอบเข้าโรงเรียนศิลปะได้แล้วเขาก็เชื่อว่างานศิลปะของเขาเนี่ยจะทำให้คนที่เหมือนกับว่ามีปัญหา มี เนี่ย ข้อจำกัดทางกาย ค่ะก็จะทำ พิการ ให้รู้สึกดีขึ้นด้วยเพราะเขาก็ยังทำได้เลย ก็เลยคิดว่าเขาเป็นคนที่มีจิตใจมุ่งมั่นมากอ่ะคือบางทีเราครบ32แต่บางวันที่เราท้อถอยเนี่ยเรารู้สึกว่าตายแล้วแย่จังเลย แล้วดูเขาสิเขาเป็นได้ขนาดนั้นคือจริงๆก็ไม่อาจจะไม่เท่าไหร่มองเราดันไปมองเขาอย่างนั้นแต่เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรเลย แต่เขาก็ยังสู้ได้อย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหอย่างเงี้ยเราน่าจะเอาเขาเป็นตัวอย่าง ค่ะ เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะกับการใช้ชีวิตอ่ะ มีเรื่องหนึ่งที่พี่อ่านแล้วได้ทราบมาว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งน้องหมิวเคยรู้สึกท้อแท้กับการเรียน แต่ก็มีคุณครูคนหนึ่งเนี่ยมาแค่เหมือนกับมาให้กำลังใจมาให้ข้อคิดจนกระทั่งน้องหมิวเนี่ยลุกขึ้นสู้เรียนต่อจนกระทั่งจบ ก็ตอนนั้นคุณพ่อเสียนะคะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยได้ดูแลคุณพ่อเลย ตอนคุณพ่ออยู่ก็ทำงานด้วยแล้วก็คุณพ่อเสียก็กลับมางานศพอันนี้ก็กลับไปแล้วก็รู้สึกว่ามันเราชอบโทษตัวเองไงว่าเราไม่ค่อยได้ดูแลท่านเลยมันก็เลยไม่มีกำลังใจในการเรียนหนังสือค่ะแล้วคุณครูก็เลยบอกว่าเป็นอะไรก็เลยไปเล่าให้เขาฟังแล้วเขาก็เหมือนกับว่าตรงนั้นเหมือนมันทำให้เป็นปัญหาขนาดนี้เชียวเหรอถ้าเกิดมันมีปัญหาเราก็ลองเปรียบซะว่าเหมือนกับว่าชีวิตเหมือนกับบางที เวลาเราที่จะหยิบหนังสือบนชั้นสูงๆเนี่ยถ้าเราขยงกระโดดขยงเก่งกอยอยู่อย่างเงี้ยเราก็คงไม่ได้หยิบมันถึงหรอกเราลองหาอุปกรณ์ช่วยทำให้เราทำให้ถึงตรงนั้นเนี่ยมันสะดวกขึ้นไหมอะไรเงี้ยบางทีเราอาจจะหยิบเก้าอี้มาแล้วก็มาต่อหรือเอาบันไดขึ้นมาต่อหรือว่าหาจุดในชีวิตตรงนั้นตอนนั้นไม่มีพ่อหนูก็ยังมีแม่อีกคนไงฮะเราก็มีแม่อีกคนแล้วเราก็หาทางว่าทางไหนที่เราจะผ่านจุดตรงนั้นไม่ได้สังเกตได้นะครับถึงความเป็นคนช่างคิดนะฮะมองดูสิ่งต่างๆรอบตัวแล้วก็นำมาเป็นสัจธรรมในการดำเนินชีวิตแล้วก็กลั่นกรองออกมาเป็นข้อคิดที่น่าสนใจนะครับให้เราได้อ่านนะฮะอันนี้หนังสือเล่มแรกของน้องหมิวเล่ม2มีไหมจ๊ะมีค่ะมีนะชื่อเรื่องลอลิงตกใต้ต้นลอลิงตกใต้ต้น อันนี้ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งนะฮะของการพัฒนาการเจริญเติบโตของน้องหมิวลลิตานะค่ะแต่ในช่วงหน้านะคะแน่นอนเราคุยกับพี่หมิวถึงขนาดนี้ต้องพูดถึงมุมของความรักกันบ้าง
เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้เลยกับกว่าจะเป็นดาวในช่วงหน้าค่ะ กลับเข้าสู่รายการกว่าจะเป็นดาวนะครับกว่าจะเป็นดาววันนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจของน้องหมิวลลิตานะครับบุคคลซึ่งประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงในเส้นทางในวงการบันเทิงนะครับและผู้ที่ปูพื้นฐานความสำเร็จนี้นะครับให้กับน้องหมิวลลิตานะครับก็คือคุณแม่จารุวรรณปัญโยภาสนั่นเองนะฮะอยากให้น้องหมิวได้แชร์เรื่องราวที่น่าประทับใจระหว่าง2แม่ลูกให้กับท่านผู้ชมได้ฟัง ก็เขาจะดูในรายละเอียดคือตั้งแต่ตอนเด็กๆนะคะจนถึงปัจจุบันเนี้ก็ยังเป็นนักโภชนากรคือดูแลเรื่องอาหารด้วยแม้กระทั่งอาหารยังต้องทานให้ครบหมู่หรือเป็นอะไรไม่สบายอะไรคุณแม่ก็จะคัดทุกอย่างแล้วก็ดูแลไปถึงลูกหนูด้วยถึงเรื่องการ ยาย ค่ะเรื่องการรับประทานอาหารเนี่ยนะคะแล้วก็เน้นตอนนี้อยากให้ออกกำลังกาย แต่ก็มีที่บางทีลูกก็มีดื้อมีเถียง ก็มีเหมือนกันแต่พอเถียงพอเสร็จแล้วในที่สุดก็ต้องมาขอโทษเขาเพราะว่ารู้สึกว่าจริงๆแล้วจุดประสงค์คือเขาอยากให้เราได้ดี ใช่ ค่ะ นะครับมาถึงเหตุการณ์สำคัญระหว่างแม่ลูกคู่นี้บ้างนะครับที่เรียกได้ว่าน้องหมิวไม่มีวันลืม ก็เวลาที่ทำอะไรดีๆแล้วแม่ให้คำชมเชยเพราะส่วนมากแล้วแม่จะเป็นคนติต คุณ ลอ แม่ ด ไม่ค่อยชมนะ ค่ะแม่เป็นคนติเพื่อก่อการชมครั้งหนึ่งของแม่หรือการออกจากบ้านแล้วแม่ชมว่าขอให้วันนี้งานประสบความสำเร็จขอให้โชคดีโอ้โหแค่นี้ละ อย่างนั้นเลย เป็นพรอันประเสริฐใช่ค่ะประเสริฐที่สุดแล้วของแม่ และสำหรับพี่หมิวนะคะ ตอนนี้ก็แต่งงานแล้วมีน้องแล้ว2 คนรักอะไรสำคัญที่สุด แม่คือผู้บังเกิดเกล้าเลยนะส่วนลูกก็คือชีวิตที่เราภูมิฟักเขาส่วนสามีก็คือเพื่อนคู่ชีวิตนะ โอ้โหได้ดีมากวางได้ดีมาก ค่ะก็คือต้องผสมผสานกัน ใช่ ระหว่าง ค่ะ ทั้ แล้ว ง เขา 3 ต้อ อง ย่าง อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขด้วย น้องหมิวสรุปไว้อย่างลงตัวได้ดีมากนะครับจริงๆแล้วเรื่องราวของน้องหมิวลลิตานะครับมีอีกมากมายนะฮะวันนี้สัปดาห์นี้เล่าไม่หมดนะครับคงจะต้องกลับมาติดตามสัปดาห์หน้านะครับในกว่าจะเป็นดาวสัปดาห์ถัดไปนะฮะเรื่องราวของน้องหมิวลลิตานะครับจากบทบาทนางเอกหรือเจ้าหญิงผู้สูงศักดิ์ ใช่ มารับบทเป็นคนบ้านะฮะ เล่นบทหนักๆทั้งนั้นเลยนะคะที่หลังเนี่ยแต่ก่อนจะจากกันวันนี้นะคะก็อยากจะให้พี่หมิวนะคะ ฝากเคล็ดลับดีๆให้กับวัยรุ่นสมัยนี้เพราะว่ามีวัยรุ่นหลายๆคนที่กำลังเรียนหนังสือไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วย สิ่งแรกก็คงจะต้องเรื่องการเรียนการศึกษาก็สำคัญมากสำหรับเรานะคะคือนอกเหนือจากวิชาชีพการแสดงแล้วบางทีเราจะได้มีทางเลือกที่จะทำอย่างอื่นได้ด้วยในอนาคตสิ่งสำคัญที่สุดก็น่าจะซื่อสัตย์กับตัวเองซื่อสัตย์กับการทำงานลองหาดูว่าตัวเองชอบอะไรมีความสุขที่จะทำอะไรจริงๆแล้วเราก็จะทำสิ่งนั้นได้ดีอะค่ะถ้าเปรียบเสมือนกับรายการนี้เป็นไดอารี่นะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะฮะกลับมาติดตามเรื่องราวแห่งความสำเร็จนะครับของคุณหมิวลลิตาได้ใหม่นะครับในรายการกว่าจะเป็นดาวสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ผมน้องทิพย์น้องหมิวแล้วก็ทีมงานขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ